สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้เป็นคลิปแนะนำเรื่องการต่อระบบเสียงกลางแจ้งสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำระบบเสียงกลางแจ้งนะครับที่ยังไม่มีความรู้ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมาและไม่รู้ว่าต้องต่ออุปกรณ์จากตัวไหนไปหาตัวไหนยังไงคลิปนี้ก็จะมาสอนนะครับวิธีการต่อระบบกันซึ่งเดี๋ยวผมจะทำเป็นรูปภาพนะครับเรื่องการต่อระบบไว้ให้สิ่งที่เราต้องเรียนรู้ก่อนนะครับแน่นอนว่ามันคือพื้นฐานของระบบนั่นเองในระบบเสียงกลางแจ้งเนี่ยมันมีอะไรต่อจากไหนไปไหนบ้างนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกเลยนะครับก็คืออย่างเช่นเรื่องพวกคอนเนคเตอร์นั่นเองในรูปนี้จะเป็นคอนเนคเตอร์ที่เป็นรูปแบบของ XLR แล้วก็จะมีรูปแบบของโฟนไม่ว่าจะเป็นโฟนโมโนหรือโฟนสเตอริโอก็ดีที่เรามักจะเรียกกันส่วนแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยเราจะเรียกมันว่า Input Transducer Input Transducer เดี๋ยวประกอบด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูสไลด์ถัดไปแล้วกันนะครับเนื่องจาก Input Transducer เนี่ยคือตัวที่ก่อให้เกิดเสียงนั่นเองนะครับมีเยอะแยะมากแล้วตัว Input Transducer เนี่ยจะส่งสัญญาณที่เป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับเรียกว่า Signal เป็นสัญญาณส่งออกมาเมื่อ Input Transducer มีหลายๆ Input มันจึงจำเป็นต้องมีเครื่องผสมสัญญาณแล้วก็เครื่องประมวลผลสัญญาณนั่นเองนะครับอุปกรณ์พวกนี้เราจะเรียกมันว่ากระบวนการ processing คือสัญญาณจาก Input Transducer ส่งออกมาเข้ากระบวนการ processing นะครับจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่ผ่านกระบวนการ processing ก่อนแล้วเมื่อผ่านกระบวนการ processing ผสมเสียงผสมสัญญาณเสร็จก็จะส่งสัญญาณออกมานะครับเป็น signal เหมือนเดิมอาจจะเป็น signal ที่มันโดนขยายขึ้นมาจากปกติก็เหมือนที่ถ้าเราเข้าใจเรื่องของสัญญาณไมค์สัญญาณไลน์แล้วก็สัญญาณสปีกเกอร์นะครับเช่นไมค์เลเวลไลน์เลเวลสปีกเกอร์เลเวลพวกนี้พอ processing ส่งสัญญาณออกมาก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะมาเข้าอุปกรณ์ที่เราเรียกว่า output transducer นะครับ output transducer เนี่ยก็คือลำโพงนั่นเองเห็นไหมครับว่ากระบวนการเดินทางของสัญญาณมีอยู่แค่นี้ไอ้3อย่างเนี่ยมันแยกย่อยต่อไปว่ามันมีอะไรบ้างนะครับคราวนี้เรามาดูกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับก็คือ input transducer ประกอบด้วยนะครับก็คือพวกไมโครโฟนทั้งไมค์สายไวเลสเครื่องเล่น DVD เครื่องเล่น CD หรือพวก iPod คอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับที่เราปล่อยสัญญาณเสียงมันออกมาเราเรียกว่า input transducer นะครับปล่อยสัญญาณเสียงออกมานะครับแล้วเมื่อมันมีไมโครโฟนหลายตัวนะครับมีเครื่องเล่นหลายๆเครื่องเราจะทำยังไงนะครับสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้นะครับในเมื่อเรามีอุปกรณ์ที่เป็น Input Transducer เยอะแยะขนาดนี้เราก็ต้องมีนี่ครับเครื่องผสมสัญญาณเสียงที่เราเรียกว่ามิกเซอร์นั่นเองนะครับมิกเซอร์ทำหน้าที่ผสมสัญญาณเสียงทุกอย่างฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราต้องคำนึงถึงนะครับก็คือว่าการต่อสัญญาณเข้าช่องมิกเซอร์มันมีแค่ช่องไมค์กับช่องไลน์นะครับไมโครโฟนต่อเข้าช่องไมค์อะไรก็ตามที่ไม่ใช่ไมโครโฟนให้ต่อเข้าช่องไลน์นะครับเพราะว่าสัญญาณมันจะแรงกว่าสัญญาณไมค์ซึ่งสัญญาณไมค์เนี่ยมันมีแรงดันไฟฟ้าซึ่งต่ำมากนะครับมันต้องการเกณฑ์ขยายสูงแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาคอมพิวเตอร์แล้วไปเข้าช่องไมค์นะครับมันจะเกิดสัญญาณเสียงแตกได้ก็เหมือนที่เราชอบพูดว่าเสียงแตกนะครับหรือภาษาอย่างเป็นทางการเราเรียกว่าคลิปหรือโอเวอร์โหลดนั่นเองพอเราต่อถูกต้องนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าส่วนมากช่องไมโครโฟนเนี่ยจะมีช่องต่อนะครับหรือเรียกว่าคอนเนคเตอร์ท้ายแบบ XLR หรือบางทีเราเรียกว่าสายไมค์หัวไมค์นั่นเองนะครับส่วนช่องไลน์เนี่ยส่วนมากจะเป็นโฟนจะเป็นโมโนหรือสเตอร์ก็แล้วแต่ต่อให้ถูกต้องอันนี้พอเข้าเครื่องผสมสัญญาณเสียงที่เราเรียกว่ามิกเซอร์ไม่ว่าจะเป็น16 channel 24 channel หรือ56 channel กี่ channel ก็แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะผสมสัญญาณออกมาเหลือแค่2สัญญาณเราเรียกว่า Master หรือ LR นั่นเองนะครับต่อจาก Master หรือต่อคำว่า LR หรือต่อคำว่า Main แล้วแต่จะเรียกกันหรือว่ามิกเซอร์บางยี่ห้อบางรุ่นจะเรียกว่าสเตอริโอต่อสัญญาณออกมาปุ๊บจะมาเข้าถ้าเป็นระบบอนาล็อกก็เราก็จะมาเข้าตัวที่เราเรียกว่า GEQ หรือ Graphic EQ เพื่อไว้ปรับแต่งสัญญาณเสียงอีกทีเมื่อต่อเข้า Graphic EQ เสร็จปุ๊บเราก็ส่งสัญญาณออกมาจาก Graphic EQ นะครับนี่ยังเป็นสเตอริโออยู่นะครับเป็น LR 2 ช่องต่อมาเข้าอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดว่าระบบของเราเป็นระบบที่เราเรียกว่า2ทางหรือ3ทางแล้วแต่ในตัวอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างแค่ระบบ2ทางแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีใช้แค่แบบลำโพงตู้
กลางแหลมอย่างเดียวก็อาจจะไม่ต้องมีที่เราเรียกว่า DSP หรือ crossover หรือบางคนเรียกว่า rival rack ก็แล้วแต่ซึ่งไอตัวนี้เป็นทำหน้าที่ประมวลผลในปัจจุบันเนี่ยตัว DSP เนี่ยมันมีกราฟิก EQ ในตัวซึ่งแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยไอตัวกราฟิก EQ เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องต่อก็ได้ถ้าเกิดว่าตัว DSP ที่เราใช้หรือว่า rival rack ที่เราใช้เนี่ยมีกราฟิก EQ อยู่แล้วเราก็สามารถใช้ในเครื่องได้เลยแต่บางทีเราต้องการความสะดวกสบายในการปรับแต่งก็อาจจะซื้อมาเสริมต่อเป็นระบบแบบนี้ก็ได้แล้วตัว DSP ตัวนี้หรือว่า crossover ทำหน้าที่อะไรตัวนี้ทำหน้าที่แบ่งแยกความถี่เพื่อส่งไปหาลำโพงชนิดต่างๆซึ่งถ้าเป็นระบบ2ทางแน่นอนครับเราก็จะมีลำโพงที่เราเรียกว่า subwoofer นะครับฉะนั้นการต่อเข้าระบบลำโพงที่เป็น subwoofer ที่เป็นลำโพงเสียงต่ำเนี่ยตัว DSP หรือว่าตัว crossover ตัว rival rack บางรุ่นนะครับ crossover บางรุ่นเนี่ยมันจะให้ศัพท์คำว่า low หรือบางรุ่นก็เรียกว่า sub ต้องดูตัวนี้ให้ดีนะครับ low กับ sub บางทีมันก้ำกึ่งกันมากแล้วสัญญาณต้องส่งต่อมานะครับมาเข้า power amp จะเป็นแบบซ้ายขวาก็ดีอันนี้ผมยกตัวอย่างแค่ข้างเดียวดึงมาเส้นเดียวก็ถือว่าตีว่ามันเป็น2เส้นแล้วกันเข้ามาปุ๊บมาเข้า power amp ซ้ายขวาช่อง LR หรือช่อง1 2หรือช่อง AB นะครับก็แล้วแต่ว่า power amp ตัวนั้นจะเรียกว่าอะไรนะครับแต่ส่วนมากเนี่ยเลขคีย์เข้าเลขคีย์นะครับเลขคู่เข้าเลขคู่หรือว่าช่อง output จาก DSP ออกมาเป็นตัวเลขนะครับแต่ว่าเรามาเข้าที่ power amp อาจจะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษอาจจะเข้าช่อง A ก็ได้นะครับพยายามอย่าให้สลับกันนะครับไม่งั้นเวลาระบบมีปัญหาเนี่ยเราก็จะจัดการยากนะครับซับวูฟเฟอร์ก็จะเป็นแบบซิงเกิลเป็นตู้ซับใบเดียวหรือว่าตู้ซับดอกคู่อะไรก็แล้วแต่จะใช้นะครับคำนวณ power amp ที่จะใช้กันให้ดีๆพอเราต่อกับซับวูฟเฟอร์เสร็จปุ๊บแน่นอนว่าช่อง output ของ DSP ก็จะมีช่องที่เราต่อมานะครับเป็นลำโพง mid high นะครับหรือลำโพงกลางแหลมที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับพอมาเข้า power amp ปุ๊บนี่ครับสายลำโพงก็ต่อมาเข้าลำโพงปกตินะครับหรือว่าเราเรียก main speaker หรือลำโพงหลักหรืออะไรก็แล้วแต่ที่แต่ละพื้นที่เขาจะเรียกกันนะครับอันนี้คือจบเสร็จสิ้นกระบวนการในเรื่องของระบบ PA ด้านหน้าต่อไปเราจะส่งสัญญาณไปที่ลำโพงบนเวทีนะครับลำโพงบนเวทีเราก็ต่อออกจากมิกเซอร์อีกเหมือนกันที่มิกเซอร์เนี่ยก็จะมีช่องต่อที่เราจะเรียกมันว่าช่อง aux นะครับถ้าเป็นมิกเซอร์อนาล็อกจะเรียกว่า aux หรือถ้าเป็นดิจิตอลจะเรียกว่า bus ถ้าเป็นมิกเซอร์บางรุ่นอย่างเช่นของ Yamaha ดิจิตอลมิกเซอร์ของ Yamaha จะเรียกว่า mic ฉะนั้น aux bus mic มันคือทำหน้าที่เดียวกันคือเป็นหน้าที่คือ output ทำหน้าที่ส่งสัญญาณออกมาแล้วมาเข้าอะไรครับถ้าเป็นระบบอนาล็อกก็เข้ากราฟิก EQ นะครับแต่ถ้าเป็นดิจิตอลมิกเซอร์ไม่จำเป็นต้องมีกราฟิก EQ ก็ได้ก็คือมันจะมี EQ ในตัวแล้วก็เซนส์ออกมาเลยนะครับส่งสัญญาณออกจาก aux bus หรือ mic แล้วก็ส่งสัญญาณออกมาเข้าอะไรครับมาเข้า power amp ครับเพื่อทำการขยายสัญญาณแล้วส่งต่อออกมาที่ลำโพงมอนิเตอร์นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างสมมุตินะครับว่าตัวนี้เป็นแค่เราส่งแค่1 aux อาจจะเป็นมอนิเตอร์คู่หน้าก็ได้ฉะนั้นเวลาเราเลือกซื้อมิกเซอร์ก็ดีเนี่ยเราต้องดูด้วยว่าบนเวทีเราใช้ทั้งหมดกี่ aux กี่บัสกี่มิกถ้ามีทั้งหมด4มิก4 aux 4บัสเนี่ยชุดเนี่ยที่เราเห็นที่เป็นกราฟิก EQ เป็นพวก ambient state monitor ก็ต้องมี4ชุดอีกเหมือนกันต้องแยกอิสระต่างหากนะครับเพื่อที่เราสามารถบาลานซ์เสียงให้นักดนตรีได้ฟังได้ยินสิ่งที่เขาเล่นและอีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมว่า aux bus mic เนี่ยสามารถส่งสัญญาณไปที่เอฟเฟกต์ได้อันนี้ผมไม่ได้ทำระบบไว้นี่คือระบบพื้นฐานสำหรับงานระบบเสียงกลางแจ้งสำหรับใครที่ยังไม่ทราบว่าจะต่อระบบยังไงก็สามารถเอาไดอะแกรมเนี่ยไปใช้งานได้นะครับเพราะนี่คือเบสิกไดอะแกรมพื้นฐานที่ระบบทุกระบบต้องทำและก็ต้องมีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแนะนำเรื่องอื่นๆต่อไปนะครับฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเผยแพร่ความรู้ไปให้คนอื่นได้รับรู้กันคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ